กำพร้าพญานาคณบ้านเล็กๆริมป่าใหญ่มีเด็กชายผู้หนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพังเขาเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ล้มตายจากไปด้วยโรคภัยตั้งแต่เขายังเล็กเหลือเพียงเรือนผุพังเสื้อผ้าขาดเก่าและหัวใจที่ต้องเข้มแข็งเกินวัยแม้ชีวิตจะขมขื่นแต่เด็กกำพร้าผู้นี้ไม่เกียจคร้านเขารับจ้างทุกอย่างที่มีคนให้ทำหาฟืนแบกของตักน้ำเพื่อแลกข้าวเพียงมื้อเดียวในแต่ละวันไม่นานนักพ่อค้าคนหนึ่งผู้เดินทางค้าขายไปทั่วหัวเมืองเห็นความขยันและความอดทนของเด็กกำพร้าจึงรับเขาไว้เป็นคนรับใช้ติดตามไปตามเส้นทางการค้าแม้พ่อค้าจะเป็นคนชอบใช้แรงงานพูดจาหยาบคายแต่เด็กกำพร้าก็ไม่เคยบ่นเขาคิดเพียงว่ามีข้าวกินมีที่ซุกหัวนอนก็ดีกว่าความว่างเปล่าวันหนึ่งพ่อค้าจัดขบวนออกเดินทางไกลบรรทุกผ้าเกลือเครื่องทองเหลืองมุ่งหน้าผ่านป่าดงบ้านผู้คนและทางกันดารเด็กกำพร้าเดินตามหลังแบกสัมภาระหนักอึ้งแต่ไม่เคยปริปากสองเท้าเปื้อนฝุ่นสายตายังแน่วแน่การเดินทางยาวนานหลายวันแดดแผดเผาลมร้อนพัดโหมจนกระทั่งทั้งสองมาถึงหมู่บ้านหนึ่งใกล้ลำน้ำใหญ่พ่อขาซุดตัวลงใต้ร่มไม้ใหญ่ใบหน้าซีดเซียวริมฝีปากแห้งผากเขาพูดด้วยเสียงหงุดหงิดว่าไอ้กำพร้ากูเหนื่อยเหลือเกินไปหาน้ำมาให้กูเดี๋ยวนี้เด็กกำพร้าไม่กล้าชักช้าเขาหยิบกระบอกไม้ไผ่เก่าๆใบหนึ่งแล้วเดินเลาะไปตามเสียงน้ำที่ไหลเอื่อยอยู่ไม่ไกลยิ่งเดินเข้าไปเสียงผู้คนก็เงียบหายเหลือเพียงเสียงลมพัดใบไม้และสายน้ำกระทบฝั่งและที่ริมแม่น้ำนั่นเองเขาก็ได้เห็นบางสิ่งที่ไม่คาดคิดวัวสองตัวหนึ่งสีดำอีกตัวสีแดงฉานกำลังชนกันอย่างดุเดือดกีบเท้ากระทบดินเสียงหายใจหอบหนักน้ำกระเซ็นขึ้นเป็นฝอยเด็กกำพร้าหยุดยืนสายตาจ้องมองการต่อสู้นั้นโดยไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เล็กๆริมลำน้ำในวันนี้กำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลเด็กกำพร้านั่งยองๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำสายตาจับจ้องไปที่วัวสองตัวซึ่งยังคงชนกันไม่หยุดเขาของทั้งคู่กระทบกันเสียงดังสนั่นดินทรายกระเด็นน้ำในลำน้ำขุ่นมัวเวลาค่อยๆผ่านไปจากแดดจัดกลายเป็นแสงอ่อนยามเย็นเงาของวัวทอดยาวบนผิวน้ำแต่การต่อสู้ยังไม่ยุติเด็กกำพร้าลืมไปชั่วขณะว่าตนเองถูกใช้มาหาน้ำเขามองการชนกันนั้นด้วยความสงสัยอยากรู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะเมื่อดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าวัวทั้งสองเริ่มหอบหนักยืนนิ่งจ้องตากันอยู่นานเหมือนต่างฝ่ายต่างหมดแรงเด็กกำพร้าสังเกตเห็นว่าวัวตัวสีแดงดูอ่อนแรงกว่าขาหลังสั่นเล็กน้อยลมหายใจขาดช่วงเขาคิดในใจว่าถ้าชนต่ออีกนิดเดียวคงรู้แพ้รู้ชนะเสียทีด้วยความคะนองและความอยากรู้อยากเห็นเด็กกำพร้าจึงลุกขึ้นค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ในมือยังถือกระบอกไม้ไผ่ที่ยังไม่ได้ตักน้ำแล้วในชั่ววูบหนึ่งเขายกกระบอกนั้นฟาดเข้าไปที่ก้นวัวตัวสีแดงสุดแรงวัวตัวนั้นร้องลั่นด้วยความตกใจกระโจนหนีอย่างสุดชีวิตพุ่งลงไปยังริมลำห้วยอย่างสุดแรงวัวตัวสีดำหยุดยืนการชนจบลงในทันทีเหลือเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมและฝุ่นที่ค่อยๆจางหายเด็กกำพร้าชะงักหัวใจเต้นแรงเขาไม่คิดว่าผลจะเป็นเช่นนี้เมื่อทุกอย่างสงบลงเขาจึงเดินลงไปตักน้ำที่ลำห้วยแต่แล้วก็ต้องใจหายน้ำไหลออกจากกระบอกไม้ไผ่ไม่หยุดรอยแตกเล็กๆจากแรงฟาดเมื่อครู่ทำให้กระบอกไม่อาจใส่น้ำได้อีกต่อไปเด็กกำพร้ายืนมองกระบอกนั้นด้วยความสิ้นหวังท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วเขาจำต้องเดินกลับไปหาพ่อค้าด้วยมือเปล่าหัวใจหนักอึ้งเมื่อพ่อค้าเห็นว่าเด็กกำพร้าไปนานเกินรอและกลับมาโดยไม่มีน้ำใบหน้าเขาแดงก่ำด้วยโทสะมึงไปทำอะไรมา
ปล่อยให้กูหิวน้ำจนจะตายว่าแล้วพ่อค้าก็ควักปืนแก๊ปออกมาชี้ไปทางเด็กกำพร้าเสียงดังแกรกอย่างน่ากลัวเด็กกำพร้าตัวสั่นความกลัวเข้าครอบงำเขาหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิตย้อนกลับไปทางลำห้วยที่มืดมิดเสียงพ่อค้าตะโกนไล่หลังมามึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกไอเด็กเวรเสียงนั้นยังดังก้องในหัวเมื่อเด็กกำพร้าหายลับไปในความมืดเขาไม่รู้เลยว่าการถูกขับไล่ในคืนนี้คือก้าวแรกสู่ชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดาจะได้รับเด็กกำพร้าวิ่งฝ่าความมืดหัวใจเต้นรัวมือไม้สั่นเสียงคำขู่ของพ่อค้ายังดังก้องอยู่ไม่ขาดเขาไม่กล้าหันกลับไปไม่รู้ว่าปืนนั้นจะดังขึ้นเมื่อใดเขาจึงเลือกทางเดียวที่มีเดินลัดไปตามลำห้วยน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านข้อเท้าโขดหินลื่นทำให้เขาเกือบล้มหลายครั้งความมืดปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทางยิ่งเดินลึกเข้าไปเสียงป่าก็ยิ่งเงียบมีเพียงเสียงน้ำไหลและเสียงลมหายใจของตนเองเด็กกำพร้าเดินไปอย่างไร้จุดหมายทั้งเหนื่อยทั้งหนาวทั้งหวาดกลัวจนกระทั่งเขารู้สึกว่าสายน้ำเริ่มแปลกไปกระแสน้ำที่เคยเชี่ยวกลับไหลเอื่อยลงอย่างสงบราวกับมีใครบางคนควบคุมอยู่ไม่นานนักเขาก็เห็นน้ำตรงหน้าเริ่มแยกออกจากกันราวกับม่านบางๆถูกเปิดออกช้าๆและในความมืดนั้นมีแสงแวววาวสีเขียวอมทองสะท้อนขึ้นมาเป็นประกายระยิบระยับเหมือนเกล็ดแก้วใต้ผืนน้ำเด็กกำพร้าหยุดยืนหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรแต่ขาก็ก้าวต่อไปราวกับมีแรงดึงดูดบางอย่างเมื่อก้าวเข้าไปใกล้น้ำรอบตัวเขาก็ลึกขึ้นแต่เขากลับหายใจได้ตามปกติไม่นานนักร่างของเขาก็ดำดิ่งลงไปใต้สายน้ำโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่รู้สึกจมน้ำเบื้องหน้าคือนครใต้น้ำอันโออาปราสาทแก้วส่องประกายเสาหินประดับเกล็ดนาคถนนน้ำทอดยาวสุดสายตาเหล่าสัตว์น้ำแหวกว่ายอย่างสงบเด็กกำพร้ายืนตะลึงไม่เคยคิดว่าโลกเช่นนี้จะมีอยู่จริงณใจกลางนครนั้นมีบัลลังก์ใหญ่ซึ่งพญานาคคู่หนึ่งประทับอยู่แววตาทรงอำนาจปกคลุมด้วยรัศมีลี้ลับวันนี้ลูกชายจอมป่วนของพญานาคคู่นั้นกำลังนอนด้วยความเจ็บปวดเสียงครางนั้นดังออกมาจากตำหนักด้านในของวังบาดาลเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานพญานาคทั้งสองหันมองหน้ากันแววตาเต็มไปด้วยความกังวลแต่เมื่อพญานาคเห็นกำพร้าจึงพูดดังก้องขึ้นทั่วเมืองบาดาลมีมนุษย์จมน้ำลงมาอีกแล้วคืนนี้เราคงได้อาหารเพิ่มแต่แม่พญากลับพูดว่าเดี๋ยวก่อนท่านพี่อย่าเพิ่งกินเขาข้ารู้สึกว่ามนุษย์ผู้นี้มิได้มาโดยบังเอิญขอให้เขาดูก้นลูกของเราก่อนบางทีเขาอาจช่วยได้พญานาคทั้งสองจ้องมองเด็กกำพร้าราวกับชะตากรรมกำลังถูกชั่งน้ำหนักแล้วจึงพาเด็กกำพร้าเดินตามไปภายในตำหนักมีแท่นหินแก้วอยู่กลางห้องบนแท่นนั้นมีชายหนุ่มรูปร่างกำยำนอนคดงอใบหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลชุ่มกายเมื่อเด็กกำพร้ามองดูใกล้ๆก็ต้องตกตะลึงที่ก้นของชายหนุ่มมีเสี้ยนหนามเล็กๆปักลึกอยู่แม่พญานาคถอนหายใจหนักพลางพูดเบาๆว่าลูกชายของเราเป็นผู้ซุกซนชอบแปลงกายขึ้นไปเล่นบนโลกมนุษย์วันนี้เขาแปลงเป็นวัวป่าเพื่อประลองแรงกับวัวอีกตัวหนึ่งพญานาคผู้เป็นพ่อกล่าวเสริมด้วยเสียงขรึมแต่กลับได้รับบาดเจ็บเราไม่รู้ว่าเหตุใดเสี้ยนหนามนี้จึงฝังลึกต่อให้เวทมนต์ของเราก็ยังไม่อาจดึงออกได้เด็กกำพร้ากลืนน้ำลายหัวใจสั่นไหวภาพวัวสีแดงที่เขาเผลอฝาดเมื่อยามเย็นผุดขึ้นมาในความคิดแท้จริงแล้ววัวสีแดงเขาคือลูกชายจอมป่วนของพญานาคคู่นี้นั่นเองเด็กกำพร้าค่อยๆคุกเข่าลงกล่าวด้วยเสียงสั่น
ข้าอาจเป็นต้นเหตุข้าใช้กระบอกไม้ไผ่ฟาดเขาด้วยความขนองและโง่เขลาหากท่านจะลงโทษข้ายอมรับทุกประการพญานาคทั้งสองจ้องมองเด็กกำพร้าอย่างนิ่งเงียบบรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออกแต่แล้วแม่พญานาคก็กล่าวขึ้นเจ้ากล้ายอมรับความผิดนั่นแสดงว่าใจเจ้ามีความกล้าหาญมนุษย์ผู้นี้อาจเป็นกุญแจช่วยลูกเราได้พ่อพญานาคพยักหน้าถ้าเจ้าทำให้ลูกเราหายเราจะไม่เอาชีวิตเจ้าแต่หากเจ้าทำให้เขาแย่ลงชะตาเจ้าก็สิ้นสุดวันนี้เด็กกำพร้าพนมมือสูดลมหายใจลึกแล้วค่อยๆใช้ปลายมือดึงเสี้ยนหนามเล็กๆออกจากแผลอย่างระมัดระวังเลือดสีแดงคล้ำไหลซึมออกมาแต่เพียงชั่วครู่แผลนั้นก็เริ่มสมานตัวราวกับไม่เคยมีบาดแผลมาก่อนชายหนุ่มนาคร้องอุทานแล้วลืมตาขึ้นสีหน้าคลายความเจ็บปวดหายแล้วข้าหายแล้วเสียงนั้นทำให้ทั้งวังบาดาลสว่างไสวพญานาคทั้งสองเปล่งรัศมีแห่งความดีใจแม่พญานาคหันมาหาเด็กกำพร้ากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเจ้ามิใช่มนุษย์ธรรมดาการพบกันของเราในวันนี้ย่อมมีเหตุแห่งกรรมผูกพันมาแต่อดีตชาติพ่อพญานาคกล่าวหนักแน่นว่าจงบอกมาเถิดเจ้าปรารถนาสิ่งใดเราจะตอบแทนตามความดีของเจ้าเด็กกำพร้าก้มหน้าลงหัวใจเต้นแรงคำตอบของเขากำลังจะกำหนดชะตาชีวิตไปตลอดกาลเด็กกำพร้าคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าพญานาคทั้งสองหัวใจเขาเต้นแรงแต่สายตากลับนิ่งแน่วมิได้เต็มไปด้วยความโลภอย่างมนุษย์ทั่วไปพ่อพญานาคกล่าวซ้ำอีกครั้งบอกมาเถิดมนุษย์เจ้าได้ช่วยชีวิตบุตรของเราต่อให้เป็นทองคำทรัพย์สินและเพชรนินจินดาเราก็สามารถมอบให้เจ้าได้เด็กกำพร้าสูดลมหายใจลึกภาพชีวิตที่ผ่านมาแล่นผ่านในความคิดวันที่หิวโหยวันที่ถูกดุด่าวันที่ถูกไล่ยิงวันที่ไร้ผู้ปกป้องเขาเงยหน้าขึ้นแล้วกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่าข้าไม่อยากได้ทองไม่อยากได้สมบัติข้าอยากเป็นเจ้าเมืองที่ทรงธรรมเพื่อดูแลผู้คนที่อ่อนแอไม่ให้ใครต้องถูกกดขี่เหมือนข้าในอดีตคำพูดนั้นทำให้ทั้งเมืองบาดาลเงียบงันเหล่าอมาตย์มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจแม่พญานาคยิ้มบางๆแววตาเต็มไปด้วยความเมตตาแล้วเอ่ยว่ามนุษย์ส่วนมากขอแต่ทรัพย์แต่เจ้ากลับขอภาระอันหนักหน่วงเจ้ารู้ไหมการเป็นเจ้าเมืองที่ดีเจ็บปวดยิ่งกว่าความยากจนซะอีกเด็กกำพร้าพนมมือข้ารู้แต่ข้ายอมเจ็บหากประชาชนได้อยู่เย็นเป็นสุขพ่อพญานาคหัวเราะเบาๆเสียงกึกก้องดังฟ้าร้องใต้น้ำฮ่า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 ดีใจเช่นนี้แหละสมควรได้ครองเมืองแล้วพญานาคจึงยื่นมือออกมาเกล็ดสีมรกตส่องประกายเราจะช่วยเจ้าแต่เจ้าต้องเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ว่าการปกครองนั้นต้องอาศัยปัญญามิใช่เพียงความดีอย่างเดียวลูกชายพญานาคชายหนุ่มผู้เคยแปลงกลายเป็นวัวลุกขึ้นเดินเข้ามายิ้มกว้างอย่างเป็นมิตรต่อแต่นี้ข้าจะเป็นพี่ของเจ้าและจะพาเจ้าไปเห็นโลกทั้งใต้น้ำและเหนือผิวน้ำตั้งแต่นั้นมาเด็กกำพร้ามิได้เป็นเพียงมนุษย์เร่ร่อนอีกต่อไปเขากลายเป็นแขกของเมืองบาดาลได้รับที่พักอาหารและการดูแลวันแล้ววันเล่าเขาเริ่มเรียนรู้ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือหัวใจของผู้ปกครองและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวไกลนับแต่วันนั้นเด็กกำพร้าได้อาศัยอยู่ในเมืองบาดาลการเวลาไหลผ่านไปอย่างสงบใต้เงาปราสาทแก้วและสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ลูกชายพญานาคพาเขาดำน้ำเลาะไปตามแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำใหญ่ทั้งในโลกมนุษย์และโลกบาดาลเมืองหนึ่งมีน้ำอุดมสมบูรณ์ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีเพราะเจ้าเมืองรู้จักแบ่งปันน้ำอย่างเป็นธรรมอีกเมืองหนึ่งแม่น้ำถูกกั้นไว้เพียงคนมีอำนาจชาวบ้านอดอยากทะเลาะกันไม่รู้จบเพราะความโลภของผู้ปกครอง
ลูกชายพญานาคกล่าวกับเด็กกำพร้าว่าสายน้ำไม่เคยเลือกไหลแต่มนุษย์ต่างหากที่เลือกกักขังมันเจ้าเมืองที่ดีต้องรู้ว่าเมื่อใดควรปล่อยและเมื่อใดควรควบคุมเด็กกำพร้าฟังทุกคำจดจำทุกภาพหัวใจเขาเติบโตพร้อมปัญญาวันคืนผ่านไปเขาไม่ได้เป็นเด็กผอมโซอีกต่อไปร่างกายแข็งแรงแววตาแน่วแน่เขาเริ่มเรียกลูกชายพญานาคว่าพี่และพญานาคทั้งสองก็เอ็นดูเขาราวกับบุตรอีกคนหนึ่งในคืนหนึ่งใต้แสงแก้วแห่งเมืองบาดาลลูกชายพญานาคได้ถ่ายทอดวิชาลับให้แก่เขานี่คือวิชาครอบคลุมน้ำเจ้าไม่ต้องสั่งน้ำแต่ต้องฟังมันเด็กกำพร้ายั่งสมาธิจิตแนบแน่นกับสายน้ำเขาเรียนรู้จะรับรู้การเคลื่อนไหวกระแสความแปรปรวนและความต้องการของผู้คนจากวันนั้นเขาสามารถทำให้น้ำไหลเมื่อควรไหลหยุดเมื่อควรหยุดโดยไม่ฝืนธรรมชาติปีแล้วปีเล่าเด็กกำพร้าเติบโตเป็นชายหนุ่มเต็มวัยจิตใจมั่นคงปัญญาเฉียบคมวันหนึ่งเขาเอ่ยกับพญานาคทั้งสองด้วยเสียงหนักแน่นข้าได้เห็นเมืองมากมายแต่มีเมืองหนึ่งที่ผู้คนกำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสข้าอยากไปที่นั่นพญานาคทั้งสองมองหน้ากันพวกเขารู้ดีว่าเวลาได้มาถึงแล้วชายหนุ่มกำพร้าชี้ไปยังเมืองหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำสายใหญ่กำแพงสูงตระหง่านแต่ภายในกลับเงียบงันเมืองนี้ภายนอกดูรุ่งเรืองแต่ผู้คนภายในอดอยากเจ้าเมืองเก็บภาษีน้ำและใช้แรงงานชาวบ้านเยี่ยงทาสพ่อพญานาคพยักหน้าอย่างหนักใจเจ้าเมืองผู้นั้นโลภอิจฉาและหลงอำนาจหากใช้กำลังเลือดจะนองเมืองแม่พญานาคจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสุขุมความโลภของมนุษย์มักพ่ายแพ้ด้วยความโลภของตนเองพญานาคจึงมอบผลไม้สีทองแก่ชายหนุ่มมันเปล่งประกายอ่อนๆราวกับมีไฟอยู่ภายในจงนำไปถวายเจ้าเมืองบอกว่าเป็นผลไม้วิเศษกินแล้วจะกลับเป็นหนุ่มมีเรี่ยวแรงดุจวัยเยาว์แต่เมื่อความร้อนแผ่ซ่านต้องลงอาบน้ำในแม่น้ำทันทีชายหนุ่มรับผลไม้นั้นคำนับด้วยความเคารพแล้วขึ้นสู่โลกมนุษย์ไม่นานนักเขาก็เข้าไปเฝ้าเจ้าเมืองในฐานะชายหนุ่มเร่ร่อนผู้มีของวิเศษเมื่อเจ้าเมืองเห็นผลไม้สีทองดวงตาก็เปล่งประกายด้วยความโลภหากกินแล้วข้าเป็นหนุ่มจริงเจ้าจะได้รางวัลใหญ่โดยไม่ลังเลเจ้าเมืองกัดกินผลไม้นั้นทันทีไม่นานความร้อนก็แล่นพล่านไปทั่วร่างเหงื่อไหลท่วมกายหัวใจเต้นแรงร้อนเหลือเกินชายหนุ่มกำพร้าจึงกล่าวอย่างสุขุมใต้ฝ่าละอองธุลีจงเสด็จลงอาบน้ำในแม่น้ำแล้วความหนุ่มแน่นจะกลับคืนเจ้าเมืองไม่คิดแม้แต่น้อยรีบวิ่งออกไปยังแม่น้ำท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่มองอย่างสงสัยเขากระโจนลงสู่สายน้ำและในวินาทีนั้นเองกระแสน้ำก็หมุนวนเกิดคลื่นใหญ่ผิดธรรมชาติเงาร่างยักษ์เลื้อยผ่านใต้น้ำดวงตาเรืองแสงวาบวาบพญานาคได้รออยู่แล้วท่านใดนั้นร่างพญานาคใหญ่ก็พุ่งขึ้นจากใต้น้ำเกล็ดสีเขียวมรกตสะท้อนแสงฟ้าดวงตาแดงฉานด้วยอำนาจแห่งกรรมเจ้าเมืองกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแต่เสียงนั้นจมหายไปในสายน้ำเพียงชั่วอึดเดียววังวนก็สงบลงแม่น้ำกลับไหลเอื่อยดังเดิมราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจากผิวน้ำนั่นเองก็มีชายหนุ่มก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาร่างกายเปียกน้ำใบหน้าสงบนิ่งดวงตาเปล่งประกายมั่นคงเหล่าเสนาและขุนนางตกตะลึงจนพูดไม่ออกเจ้าเมืองพระวรกายดูหนุ่มแน่นจริงๆพวกเขาเข้าใจว่าเจ้าเมืองเพียงแปลเปลี่ยนเป็นหนุ่มอีกครั้งตามฤทธิ์ผลไม้วิเศษไม่มีใครกล้าตั้งคำถามไม่มีใครกล้ามองลึกลงไปในสายน้ำชายหนุ่มกำพร้าผู้ซ่อนอดีตไว้ในหัวใจถูกเชิญขึ้นเกี้ยวพากลับเข้าสู่เมืองหลวงวันแล้ววันเล่า
เสนาอำมาตย์ช่วยสอนเขาเรื่องกฎหมาย ขนบธรรมเนียมและพิธีการ เพราะคิดว่าเจ้าเมืองกลับเป็นหนุ่มจึงลืมเลือนหลายสิ่งไป แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือชายหนุ่มผู้นี้เข้าใจหัวใจของประชาชนมากกว่าผู้ใด เขาเริ่มสั่งเปิดประตูน้ำลดภาษีเลิกแรงงานบังคับคืนความยุติธรรมให้ผู้ถูกเอาเปรียบชาวบ้านเริ่มยิ้มเสียงหัวเราะกลับคืนสู่ตลาดท้องนาเขียวชอุ่มอีกครั้งแต่ในเงามืดความอิจฉาและความโลภกำลังก่อตัวขึ้นในใจคนบางกลุ่มโดยเฉพาะพ่อค้าผู้หนึ่งซึ่งกำลังจะกลับเข้ามาในเมืองพร้อมเครื่องบรรณาการจำนวนมากและเขาจำชายหนุ่มผู้นี้ได้ดีวันหนึ่งขบวนพ่อค้าจากแดนไกลเดินทางเข้ามาถวายเครื่องบรรณาการแก่เจ้าเมืองผ้าไหมทองคำและของหายากถูกวางเรียงรายเต็มท้องพระโรงในหมู่พ่อค้าเหล่านั้นมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังใบหน้าเขาเคร่งเครียดดวงตาจ้องมองเจ้าเมืองอย่างไม่วางตาและแล้วความทรงจำในอดีตก็ผุดขึ้นเขากล่าวเสียงดังว่าเป็นไปไม่ได้เด็กกำพร้าที่ข้าเคยไล่ยิงเหตุใดจึงยืนอยู่บนบัลลังก์นั้นได้หัวใจพ่อค้าเต้นแรงความกลัวแปลเปลี่ยนเป็นความอิจฉาและความโกรธเขาลุกขึ้นยืนและกล่าวเสียงแข็งข้าไม่อาจยอมรับเจ้าเมืองผู้นี้ได้เขาไม่ใช่ผู้สืบสายเลือดและเคยเป็นเด็กกำพร้าไร้ค่าคำพูดนั้นทำให้ท้องพระโรงเงียบงันพ่อค้าคนอื่นเริ่มซุบซิบความโลภและความกลัวถูกปลุกขึ้นไม่นานพ่อค้าหลายคนรวมตัวกันหวังโค่นล้มเจ้าเมืองหนุ่มเพื่อแย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ชายหนุ่มกำพร้ายืนขึ้นสีหน้าไม่โกรธไม่หวั่นไหวกล่าวขึ้นว่าแม้ในอดีตข้าเคยต่ำต้อยเคยถูกข่มเหงแต่ข้ามิได้เกลียดชังพวกเจ้าเขายกมือขึ้นลมเย็นพัดผ่านพื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยสายน้ำจากแม่น้ำใหญ่ไหลเข้ามาถึงลานเมืองโดยไร้การท่วมทำลายเขากล่าวต่อว่าอำนาจของข้ามิได้มีไว้เพื่อแก้แค้นแต่เพื่อรักษาความยุติธรรมพ่อค้าผู้คิดร้ายถูกจับกุมเมื่อทุกอย่างสงบชายหนุ่มเจ้าเมืองจึงประกาศผู้ใดสำนึกผิดจะได้รับโอกาสแต่ผู้ใดโลภและอิจฉาจะได้รับผลกรรมของตนเองและแล้วพ่อค้าทั้งหมดก็คุกเข่าลงรวมทั้งพ่อค้าคนนั้นพวกเขาถูกปล่อยตัวแต่ถูกขับไล่ออกจากเมืองนับแต่นั้นมาเจ้าเมืองกำพร้าปกครองบ้านเมืองด้วยคุณธรรมเปิดทางน้ำให้ทั่วถึงฟื้นฟูไร่นาให้ผู้คนมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบเมื่อบ้านเมืองมั่นคงเจ้าเมืองจึงดำริขึ้นว่าสายน้ำหล่อเลี้ยงแผ่นดินและพญานาคคือผู้พิทักษ์สายน้ำเราควรมีที่ให้ผู้คนได้ระลึกถึงคุณนั้นจึงโปรดให้สร้างวัดวาอารามริมแม่น้ำใหญ่และให้ช่างหลวงปั้นรูปพญานาคคู่ทอดกายเลื้อยขึ้นจากบันไดวัดงดงามอ่อนช้อยแต่ทรงพลังวัดนั้นมิได้สร้างเพื่ออวดอำนาจแต่เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ผู้คนระลึกถึงความเมตตาความอดทนและความกตัญญูต่อธรรมชาติทุกปีชาวเมืองจะจัดพิธีบูชาพญานาคนำดอกไม้ธูปเทียนและน้ำสะอาดมาถวายขอพรให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลให้แม่น้ำอุดมสมบูรณ์และให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันว่าในคืนพิธีมักเห็นแสงสีเขียวเรืองรองลอยขึ้นจากผิวน้ำอย่างเงียบสงบราวกับพญานาคยังคงเฝ้ามองอยู่ไม่ห่างกำพร้ายังคงเดินทางสู่เมืองบาดาลเพื่อเคารพพี่ชายและพ่อแม่พญานาคตราบจนสิ้นลมหายใจการเวลาผ่านไปเจ้าเมืองกำพร้ากลายเป็นเพียงตำนานแต่วัดพญานาคและพิธีบูชายังคงอยู่ผู้คนจึงเชื่อกันว่าตราบใดที่ผู้คนยังเคารพและบูชาพญานาคก็ยังคงเฝ้ามองและปกป้องเมืองนี้อยู่เสมอผู้คนจึงปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้